สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะคะเนื่องจากงานราษฎรและงานหลวงก็หนักหนาอยู่นะคะก็จะนำเรื่องมาฝากนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่คิดว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะเนื่องจากว่าช่วงระยะหลังๆนี้ก็จะมีคนถามมาเยอะเนาะในช่วงที่ทุกคนเนี่ยตื่นตัวเรื่องของ ESG หรือว่าเรื่อง Sustainability มากมายเลยนะคะเราได้เห็นการพูดถึงเรื่องของ ESG ในหลายการพูดคุยนะคะทั้งในหลายวงการด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ก็คนที่ทำงานด้านนี้มานานก็คงรู้สึกว่าโอเคในที่สุดสิ่งที่ฉันทำเรื่องนี้ก็มีคนสนใจในภาพใหญ่สักทีหรือว่ามีคนเข้าใจหรือมีคนอยากรู้เรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่าพอเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเป็นที่พูดถึงเป็นที่สนใจเป็นที่ใส่ใจจากคนหลายๆวงการมากขึ้นในระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยก็มีคำถามนะคะว่าแล้วเรื่องความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องแรงงานเรื่องดูแลพนักงานเรื่องสิทธิมนุษยชนและเรื่องของโลกร้อนหรือโลกเดือดเนี่ยนะคะมันจะเป็นแค่กระแสที่เดี๋ยวก็จะห่างหายไปตามกาลเวลาหรือไม่นะคะก็ฝ้ายก็จะต้องบอกว่าจากที่ทำงานด้านนี้มาตั้งแต่ปี 2007 นะคะที่เริ่มไปเรียนมาเนี่ยก็นับได้ว่ากี่ปีแล้วเนี่ย16 ปีได้แล้วนะคะก็ไม่เคยรู้สึกว่าเรื่องของความยั่งยืนที่ประกอบด้วยเรื่อง E environmental เรื่องของตัว S ก็คือ social นะคะหรือสังคมจะไปถึงมิติด้าน governance หรือการกำกับดูแลกิจการที่รวมไปถึงเรื่องผลประกอบการทางธุรกิจด้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เป็นกระแสที่มาแล้วจะไปนะคะคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็เรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยคิดว่าเรื่องของโลกเดือดโลกร้อนเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องที่จะหายไปเองในอนาคตนะเลยไม่คิดว่าเรื่องของความยั่งยืนจะเป็นเรื่องที่มาแล้วก็ไปนะจะน่าจะอยู่อีกนานเลยนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากจะนำเสนอข่าวนะคะข่าวเก่าเรื่องความยั่งยืนมากเลยนะคะแต่ปี1990นะคะ1990กี่ปีละ30 ปีที่ผ่านมาได้ถูกไหมเกือบ30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการคุยกันถึงเรื่องของการทำธุรกิจอย่างมีจริยธรรมกันแล้วตั้งแต่ตอนปี1990แล้วนะคะเพียงแต่เป็นเรื่องอะไรนั้นวันนี้อาจจะขอนำเสนอนะในเรื่องที่อาจจะไกลตัวนะคะของประเทศไทยนะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะพอเชื่อมโยงนะคะเห็นความที่มาที่ไปนะคะว่าการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนเนี่ยไม่ได้เพิ่งมีนะคะแล้วก็ยังมีอยู่แล้วก็จะยังมีต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ห่างหายไปเลยนะคะเรื่องที่อยากชวนคุยวันนี้นะคะเป็นข่าวที่มานะคะหลักๆเลยก็คือจากหนังสือพิมพ์นะคะของทางเยอรมนีนะคะชื่อว่า Der Spiegel นะคะก็เป็นบทความหรือเป็นเรียกว่าเรียงความนะคะขนาดยาวเลยทีเดียวนะคะประจำวันที่ 23 กันยานะคะ 1990 นะคะชื่อบทความว่า Vernichtung von Life und Seele ก็คือเรียกว่าการทำลายล้างทั้งร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณนะคะก็จริงแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องของการใช้แรงงานเด็กก็อยากให้ทุกท่านนะคะลองหลับตานะคะแล้วก็นึกถึงภาพของประเทศอินเดียในยุค1990นะคะให้นึกภาพถึงเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะชื่อเล่นว่าแอลนะคะแล้วก็อายุ7 ขวบนะคะที่ตื่นขึ้นมานะคะในกระต๊อบหลังเล็กๆนะคะที่เป็นที่อยู่สำหรับเด็กๆที่ทำงานในการถักทอพรมนะคะพรมเปอร์เซียนะคะหรือพรมที่ถักทอด้วยมือนะคะในรัฐมิซาปุระนะคะของประเทศอินเดียนะคะก็โดยที่น้องแอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งในจำนวนกว่า 100,000 คนนะคะที่มีอายุตั้งแต่6 ขวบถึง14 ขวบนะที่ทำงานใช้แรงงานนะคะอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตพรมนี้นะคะในประเทศอินเดียนะคะซึ่งตรงเนี้ยนะคะเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยๆนะคะของแรงงานทาสในเด็กนะคะที่ในประเทศอินเดียที่อาจจะมีสูงนะคะถึง60ถึง1 ล้านคน100 ล้านคนเลยทีเดียวนะแต่อันนี้ต้องย้ำนะคะเป็นปี1990นะคะซึ่งน้องคนนี้นะคะก็มีหน้าที่นะคะในการที่เย็บนะคะเย็บทอมือนะคะใช้มือเนี่ยทอผมขึ้นไปให้ขึ้นรูปนะคะเป็นลายที่สวยงามนะคะ
โดยที่เด็กๆเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกนำมานะคะจากรัฐต่างๆเมืองต่างๆที่อยู่ข้างเคียงเพื่อมาทำงานในอุตสาหกรรมการถักทอพรมนี้นะคะซึ่งตรงนี้นะสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการที่เกิดการใช้แรงงานเด็กในอินเดียเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่รับรู้นะคะในต่างประเทศในประเทศผู้ซื้อนะซึ่งก็มีทั้งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะที่เป็นอันดับ2นะรองจากเยอรมนีที่มีการนำเข้าพรมเปอร์เซียนะคะจากแถบเอเชียใต้นะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าการที่ให้เด็กๆเนี่ยต้องทำงานแบบนี้นะคะเป็นระยะเวลา12 ถึง 15 ชั่วโมงต่อวันนะทำงานทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดไม่มีการพักร้อนไม่มีวันพักผ่อนแล้วยังได้เงินเดือนนะคะแค่ประมาณ40มาร์กนะคะหรือประมาณเรียกได้ว่า20ยูโรนะคะเรียกว่าอันนี้คือค่าแรงนะคะที่อาจจะบอกว่าเป็นแบบสถานการณ์ที่ดีแล้วนะที่จะได้เงินประมาณนี้นะคะโดยทั่วไปแล้วอาจจะไม่ได้เลยนะคะไม่มีทางจะมีชีวิตอยู่ได้นะคะจากการที่ได้ใช้แรงงานแบบนั้นนะคะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วเด็กเหล่านี้เนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรเราต้องแยกให้ชัดนะคะระหว่างการที่ในบางครั้งเนี่ยในพื้นที่ที่แรงงานขาดแคลนเนี่ยการให้เด็กนะคะที่เป็นวัยรุ่นนะคะที่อาจจะอายุประมาณ12 ถึง 15นะคะเหล่านี้เนี่ยมาทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวจุนเจือครอบครัวเนี่ยเป็นไปได้ในเงื่อนไขที่เหมาะสมนะคะเพียงแต่ว่าในเคสของอุตสาหกรรมพรมนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การจ้างงานที่ใช้แรงงานสำหรับเยาวชนแล้วแต่มันเป็นถึงขั้นการนะคะเป็นทาสที่ใช้ทำงานนะคะโดยที่ไม่มีโอกาสนะคะที่จะได้ไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะเพื่อหากโตเป็นผู้ใหญ่แล้วจะไปหาอาชีพอื่นทำได้หรือไม่นะคะหรือแม้แต่เรื่องไม่ได้รับอาหารนะคะที่ถูกโภชนาการนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นมีอาการของโรคขาดอาหารนะคะรวมทั้งก็บางแห่งก็จะบอกว่ามีอาหารให้นะแต่ว่าก็จะหักค่าอาหารเนี่ยจากเงินเดือนที่เขาให้ไปสุดท้ายกลายเป็นว่าน้องๆที่ทำงานเนี่ยก็ไม่ได้เงินอยู่ดีก็เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆเลยก็คือทำงานทุกวันมีอาหารกินแต่อาหารก็ไม่ถูกสุขลักษณะแล้วก็ไม่ได้เงินเดือนด้วยนะคะก็เรียกว่าไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะเขาได้แค่ค่าอาหารอย่างเดียวนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็มีการตีแผ่นะคะว่าพรมที่ชาวยุโรปโดยเฉพาะชาวเยอรมันซื้อมาเนี่ยมันทุกเส้นใยที่ทอเป็นพรมเนี่ยมันมีเลือดนะคะของเด็กติดมาด้วยนะคะมีหยาดเหงื่อและหยาดน้ำตานะคะหยดเลือดของน้องๆเนี่ยเข้ามาคุณรับได้เหรอที่คุณจะซื้อพรมเหล่านี้แล้วก็ไปใช้ในบ้านของตัวเองนะคะซึ่งในแหล่งข่าวนะคะในช่วงของปี1990เนี่ยหรือแม้แต่บางแห่งเนี่ยก็มาจากของประเทศของทางฝั่งอีเคียด้วยซ้ำนะคะว่าอีเคียเนี่ยก็มีโดนถามเหมือนกันนะว่าในปีนี่เมื่อไหร่นะของทางอยู่ในเรื่องของนิวยอร์กไทมส์นะคะนิวยอร์กไทมส์นะคะก็ลงเหมือนกันนะคะว่าในปี1996นะ6ปีหลังจากอาร์ติเคิลนี้ของเดชปิเกลออกมาเนี่ยทางนิวยอร์กไทมส์นะคะก็มีการลงเนื้อหาที่ชื่อว่ายุโรป Fight Child Labor in Luck Making ก็คือว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็พยายามต่อสู้นะคะกับการใช้แรงงานเด็กในอุตสาหกรรมถักทอพรมนะคะที่เรียกว่าเป็นพรมที่โด่งดังนะพรมจากเปอร์เซียนะคะนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะทางอีเคียเนี่ยก็ถูกวิจารณ์นะคะว่าพรมที่ขายอยู่ในอีเคียเนี่ยมีแรงงานเด็กผสมอยู่หรือไม่นะคะคุณพิสูจน์ได้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอินเดียเนี่ยมันได้รับการตรวจสอบว่าไม่ได้มีแรงงานเด็กอยู่ในนั้นเลยหรือว่าถ้าหากมีคุณมีมาตรการอย่างไรในการดูแลเด็กเหล่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็บอกนะคะว่ามันมีสิ่งที่การร่วมมือกันนะคะของทางกลุ่มทั้งทางสวิสนะคะสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ทางเยอรมันนะคะที่มีการชื่อว่าโครงการเรียกว่าเป็นการสร้างเหมือนโครงการขึ้นมาโครงการที่ว่า Just Trade in Oriental Rugs นะคะหรือว่าเรียกว่า STEP นะคะ STEP นะก็เป็นตัวย่อนะคะในภาษาเยอรมันนะคะที่จะเรียกว่าให้ทำให้แน่ใจว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในโครงการนี้นะคะก็จะมีการรับรองได้ว่าไม่มีการใช้แรงงานเด็กนะคะอยู่ในพรมของผู้ขายเจ้านี้นะคะ
ก็แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการออกแบบตรารับรองนะคะตราประทับนะคะที่เรียกว่ารักมาร์กนะคะก็คือตราเนี่ยก็จะเป็นการแปะอยู่บนพรมนะคะเพื่อที่จะบอกได้ว่าการที่พรมได้ตรานี้มาเนี่ยก็คือเป็นพรมที่ไม่ได้มีการใช้แรงงานเด็กนะคะทีนี้ค่ะก็เรื่องอย่าเห็นได้ว่าตั้งแต่1990ถึง1996เนี่ยก็มีการพูดถึงแรงงานเด็กอยู่ในอุตสาหกรรมนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้ต่อมาก็คือว่าแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะก็ทำให้เนี่ยในการที่จะนำเข้าพรมต่างๆเนี่ยมีการดูแลการตรวจสอบซัพพลายเชนมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างรอบด้านทั้งหมดทั้งมวลเลยเราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าที่นู่นที่นี่มันสะอาดขนาดไหนนะคะเราก็สามารถบอกได้แค่เท่าที่เราเข้าไปตรวจสอบนะคะที่มีการตรวจสอบตรงนี้แล้วก็ยังต้องมีส่วนอื่นอีกมากมายที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรื่องพรมนะคะก็คือตรงนี้นะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าอยากจะชี้เห็นว่าเนี่ยข่าวนี้ตั้งแต่1990แล้วใช่ไหมคะ1996ก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องพวกการจัดการทำตราสินค้าเพื่อจะเป็นการตรวจสอบเรียกว่าซัพพลายเชนนะคะที่อยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนานะหรือประเทศโลกที่3อย่างอินเดียเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะในเคสกรณีศึกษานี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามันก็มีตราสินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Fair Trade นะคะที่เราจะคุ้นเคยกันมากที่สุดนะคะแล้วที่ทำเป็นเรื่องของการอาจจะเห็นในกลุ่มของอาหารทางด้านกาแฟนะคะกลุ่มในฝ้ายในช็อกโกแลตที่เราเห็นตรา Fair Trade นะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของการพยายามทำความร่วมมือนะคะทั้งประเทศที่ซื้อแล้วก็ประเทศที่เป็นผู้ส่งออกนะคะว่าเราจะทำให้การสังคมการทำงานเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยมันยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อเรามีการดูแลเยาวชนของเราให้ดีเนาะเยาวชนก็เป็นอนาคตของชาตินะคะหลายๆที่ก็พูดถึงอย่างนี้นะดังนั้นเนี่ยการที่ให้มีการใช้แรงงานเด็กหรือว่าการเป็นแรงงานทาสนะคะในเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดเราใช้เคสนี้นะคะเป็นตัวอย่างในการขยายผลไปเคสอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะคะอุตสาหกรรมต่างๆนานานะคะในประเทศโลกที่3ที่มีการทำที่มีการใช้แรงงานเด็กอย่างไม่เป็นธรรมแบบนี้นะคะเราก็ต้องมีวิธีการพยายามป้องกันในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะคะคือเรียกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยทำแล้วนะคะในการที่พยายามจะออกตัวบทกฎหมายต่างๆหรือว่าทางฝั่งผู้ซื้อในต่างประเทศเนี่ยก็พยายามจะควบคุมในการเป็นการทวนสอบนะคะเรียกว่าห่วงโซ่อุปทานต่างๆในประเทศโลกที่3เนี่ยสิ่งที่เราควรทำนะเพื่อทำให้แน่ใจว่าการผลิตพรมเปอร์เซียเนี่ยหรือการที่เราซื้อพรมเปอร์เซียเนี่ยเป็นการซื้อที่ปราศจากการสนับสนุนแรงงานเด็กเนี่ยเราก็หนึ่งเลยนะคะเลยในฐานะผู้บริโภคก็คือคุณต้องหารีเสิร์ชเนาะคุณต้องอาจจะดูนิดนึงเนาะว่าที่มาที่ไปของพรมนี้มาจากที่ไหนนะคะก็พยายามเก็บข้อมูลนะว่าคนผลิตคือใครนะยิ่งเป็นพรมที่หรือสินค้าที่บอกว่าอันเนี้ยเป็นการทำมือเป็นงานที่แบบว่าไม่ได้มีใช้เครื่องจักรมาเลยนะคะถ้าจะพรีเซนต์ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าตรงเนี้ยมีที่มาที่ไปอย่างไรเราสามารถไปเข้าเว็บไซต์ตรวจสอบได้ไหมนะคะเพราะอย่างที่อาจจะต้องมีการต้องยอมรับว่าในการผลิตสินค้าบางประเภทนะคะเช่นการทอพรมที่มีความละเอียดสูงหรือแม้แต่พวกเสื้อผ้าผู้หญิงหรือกระเป๋าผู้หญิงที่มีการปักเลื่อมเล็กๆเนี่ยในหลายแห่งเนี่ยถ้าเขาต้องการทำให้มันเป็นคอมเมอร์เชียลมากๆหรือว่ามีผลิตหลายๆชิ้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้มือที่เล็กมีขนาดซึ่งต้องใช้มือเด็กนั่นเองในการผลิตเนาะซึ่งมันก็แบ่งเป็น2ส่วนเนาะส่วนหนึ่งก็คือว่าโปรดักชิ้นนี้มันสามารถใช้เครื่องจักรเข้ามาแทนการใช้มือเล็กๆได้ไหมหรือการใช้เรียกว่าขนาดของนิ้วที่มันต้องเป็นของเด็กเท่านั้นอย่างนี้ค่ะอันนี้มันกลายเป็นว่านี่คือเป็นแก่นของธุรกิจแล้วคือคอเป็นก็คือการต้องใช้มือเล็กๆในการทำผลิตภัณฑ์วิธีการแรกคือคุณสามารถใช้เครื่องจักรมาแทนได้ไหมซึ่งมันก็จะตัดปัญหาเรื่องการใช้แรงงานเด็กแต่ก็ทั้งนี้นั้นก็จะมีต้นทุนสูงคือการออกแบบเครื่องจักรส่วนที่2ซึ่งน่าจะเป็นส่วนที่ทางประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งหมดเนี่ยเขาใช้กันก็อาจจะเป็นว่าก็จะมีการแบ่งเวลาที่แน่ชัดว่าให้เด็กเนี่ยไปเรียนหนังสือด้วยแล้วก็ทำงานด้วยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กเหล่านั้นเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วและนิ้วเนี่ยไม่สามารถทำงานตรงนี้ได้อีกแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสในการไปหาความรู้ในการทำงานด้านอื่นนะคะที่เหมาะสมกับตัวเขาเองนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่า1ในฐานะที่เราเป็นผู้ซื้อเนี่ยเราก็อาจจะมีเรียกว่าสามารถใช้แรงกดดันผู้บริโภคในการผลักดันให้ผู้ผลิตเนี่ยใส่ใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะคะซึ่งถ้าเกิดเราเจอที่มาที่ไปแล้วว่าเป็น
บริษัทอยู่ตรงไหนใครคนทำอันนี้นะคะเราก็ดูต่อไปว่ามันมีการได้รับการประกาศนียบัตรไหมมีตราประทับอย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้ไหมว่ารักมาร์คมีไหมนะคะหรือว่า Good Weave นะคะแล้วก็พวกในกลุ่มของพวก Fair Trade นี่ก็เช่นกันนะคะเพียงแต่ถ้าเกิดในอุตสาหกรรมพรมเนี่ยก็จะเป็นคำว่ารักมาร์คหรือว่าเป็น Good Weave นั่นเองนะคะการเป็นถักทออย่างมีจริยธรรมนะคะแล้วเมื่อไรก็ตามนะคะที่คุณซื้อของนะคะถามคำถามค่ะคืออย่าอายที่จะถามคำถามปัจจุบันนี้การถามคำถามหรือการโปร่งใสในข้อมูลต่อผู้บริโภคเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะอาจจะมีการถามว่าคุณมีที่มาที่ไปอย่างไรคุณไปหาซื้อมาจากไหนจากผู้ขายนะว่าคนที่ผลิตเนี่ยคือใครคุณรู้ไหมนะคะแล้วก็อาจจะเรียกว่าซัพพอร์ตนะคะในการซื้อของนะคะจากกลุ่มที่เป็น Fair Trade สินค้า Fair Trade นั่นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราต้องมีการตระหนักรู้มี awareness นะคะในเรื่องของการใช้แรงงานอย่างไม่เป็นธรรมนะคะการใช้แรงงานถ้าในอุตสาหกรรมเนี่ยผลิตพรมนะหรือแม้แต่อย่างอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่ภาครัฐหรือภาคธุรกิจจะทำกันอย่างเดียวได้นะคะแต่ว่าภาคที่เป็นประชาสังคมที่เป็นผู้บริโภคที่มีอำนาจซื้อเนี่ยก็ควรจะต้องมีแรงผลักดันตรงนี้มากขึ้นด้วยค่ะตรงนี้นะคะก็อยากจะฝากไว้นะคะทิ้งท้ายว่าเรื่องของการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนเนี่ยจะมีแง่มุมอะไรมากมายนะคะที่มีมานานแล้วนะคะเช่นเรื่องของแรงงานเด็กหรือการใช้แรงงานไม่เป็นธรรมการใช้แรงงานต่างด้าวเรื่องของอย่างเช่นเรื่องโลกร้อนนะคะเรื่องการใช้พลังงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพเรื่องของการปล่อยก๊าซอิมิชันเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็มีมานานแล้วไม่ได้เพิ่งมีและเชื่อว่าจะมีต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะเพราะว่ามันก็ต้องมีพัฒนาการต่อไปเนาะว่าตรงนี้คุณทำแล้วคุณต้องทำให้ดียิ่งขึ้นนะคะและสุดท้ายเนี่ยก็จะมีหัวข้อประเด็นสังหาสิ่งแวดล้อมสังคมใหม่ๆเข้ามาธุรกิจอยู่ดีนะมีความท้าทายเข้ามาใหม่ๆนะคะสิ่งที่พวกเราเพิ่งผ่านพ้นไปใกล้สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการระบาดของโคโรนาไวรัสที่พวกเราก็ได้เรียนรู้นะคะที่จะกำกับดูแลนะคะบริหารจัดการนะให้เรายังสามารถประคองตัวได้นะคะยังสามารถทำธุรกิจต่อไปได้เนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการที่เป็นการบริหารจัดการความยั่งยืนเช่นกันนะคะเรียกว่าในสายของคนทำเรื่องความยั่งยืนเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ความเสี่ยงเรื่อง ESG เนี่ยตัวที่เป็นตัว S เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยของการแพร่ระบาดของโรคระบาดนะคะเพียงแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยความเสี่ยงมันจะlikelihoodมันจะค่อนข้างต่ำหรือโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างต่ำแต่ว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยสเกลหรือความเสียหายเนี่ยก็จะมหาศาลเช่นกันนะคะทำให้ตรงนี้เนี่ยนักธุรกิจนะคะผู้บริหารผู้ตัดสินใจต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมองเห็นแล้วว่าการประเมินความเสี่ยงขององค์กรเนี่ยมันควรประเมินอย่างรอบด้านจริงๆนะไม่ใช่ประเมินแบบอย่าง traditional คือความเสี่ยงทางการตลาดความเสี่ยงทางการเงินแค่นั้นตอนนี้จะเริ่มมีการมองความเสี่ยงที่รอบด้านมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ climate change เรื่องของ human rights เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ regulation ต่างๆที่สืบเนื่องมาจากความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ธุรกิจเนี่ยตระหนักรู้และเริ่มเรียนรู้อย่างเรียกว่าเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะลองมองธุรกิจเนี่ยอย่างรอบด้านมากขึ้นนะคะแล้วก็เตรียมรับความเสี่ยงที่อาจจะมาจากหลายด้านในอนาคตค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ